สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับวันนี้ไม่มีสเตจเลยจะเข้ากันไม่แสที่จะมีสเตจ ได้ครับได้ พี่ติเลิกคุณส่งไว้ก่อนเลย นี่สูงขึ้นอยู่แล้ว ไม่ได้เลยพี่เต๋อ พี่ติเลิกค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้าง4 คนวันนี้ยืนกันแบบถูกที่ด้วย ครับ ไม่เหมือนมันแถลงข่าววันนี้มาครบชื่อเรื่องว่า Leave Day มันแก้ตาย ใช่ครับ ใหม่ ลูกอมเว้ยอยู่ในคอเลย จ้า Leave Day วันแก้ตายครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงก่อนใครเป็นตัวแทนดิว ดิวแล้วกันฮะ ก็ลิฟเดย์วันแก้ตายนะครับก็เป็นเรื่องราวของคนที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับก็อย่างตัวไนท์จะเกิดเที่ยงคืนเดย์จะเกิดเที่ยงวัน ซึ่ง2 คนเนี้ยจะมีชะตากรรมคล้ายๆกัน เรียกว่าคำสาปก็ได้ก็คือตั้งแต่เกิดมาทุกๆวันเกิดเรา 4 ปี จะมีคนที่เรารักเสียชีวิตตลอด คนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกิดมาก็อาจจะเหมือนกันก็คือเป็น คุณแม่เสีย คุณ ชีวิ แม่ ต เสียชีวิต ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคุณพ่อแล้วใครรับเลี้ยงเราอย่างเงี้ยทางผมเป็นลุงอันนี้เป็นน้าก็เสียชีวิตเหมือนกัน ครับผม จนตอนอีพีที่1ก็คือเป็นเรื่องราวของ วัย สอง 20 คนเนี่ยแหละ ใช่ครับ มาเจอกันได้ยังไง อืม อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวัย20ที่พอใกล้เข้าวันเกิดปีที่ 20 ก็คือครบ4 ปีพอดี เราก็จะกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดกับคนที่เรารักอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะหาวิธีแก้หาระบบของคำสาปนี้ แล้วก็ดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับ คาแรคเตอร์กลางวันกับกลางคืนมันต่างกันยังไง กลางวันกับกลางคืนเคยอย่างแรกที่ต่างคือเกิดไม่ เกิด พี่ว่าไม่ได้ที่นี่นะ คือผมเกิดเที่ยงคืนมันเกิดเที่ยงวัน เที่ยงวันใช่ครับผมก็ ถึงเราจะเจอชะตากรรมมาเหมือนกันแต่คาแรคเตอร์เราไม่เหมือน ไม่เหมือนกันใช่ค อย่า รั ง บ ของผมก็จะมีความเย็นชาหน่อย เย็นชามืดหน่อยๆ แล้วก็มีความกลัวแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นต้นเหตุของคำสาปร้ายนี้ เราก็อยากจะแบบหลีกตัวเองออกมาเหมือน ๆไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ครับผมใช่ของผมเป็นกลางวันก็คาแรคเตอร์ของผมนี่จะเป็นฟิลประมาณว่า คือด้วยความที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาทุกๆ 4 ปีเนาะเราก็คือเหมือนตั้งแต่แรกก็คือพยายามที่จะหาทางแก้ไข แต่ทีเนี้ยพอเราได้มีโอกาสแบบเหมือนมาเจอนี่ก็เลยรู้สึกว่ามันคงจะมีวิธีก็เลยพยายามที่จะขอร้องให้เขาช่วย แต่โดยที่อันเนี้ยก็จะเป็นคนเย็นชาที่แบบไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ครับครับการรับบทเป็นโอโซนครับโอโซนก็จะเป็นเด็กพิเศษครับที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับแล้วกันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับปอนก็คือฝั่งปอนเนี่ยก็จะเหลือกันแค่คนเดียวใช่ อย่างเด็กพิเศษในคือพิเศษแบบไหนหมายถึงว่าเก่งด้านการดู เขาจะชื่นชอบแล้วเขาก็จะแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับก็เหมือนที่จริงโตกว่าแต่ว่าเหมือนเด็กอะไรเงี้ยใช่ครับ ยากไหมน้องกันกับบทนี้ ยากครับช่วงแรกก็ยากมากๆเพราะว่าเราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะต้องไปในทางไหน แล้วก็พอเราได้มาเวิร์กช็อปแล้วก็ได้คุยกับพี่ชิก แล้วก็ทั้งครูวิวด้วยที่สอน acting อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ทำได้ในห้องเรียน แต่พอวันแรกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจขนาดนั้น จนมันแบบผ่านไปประมาณ 4-5 คิวอะไรเงี้ยเราถึงจะปรับตัวได้ ตอนนั้นเขาต้องบอกโจทย์ค่ะว่าความเป็นเด็กพิเศษของเราคือมันจะต้องแสดงออกในรูปแบบไหน เขาใช่มันก็มีหลายตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำไงบ้างก็พี่ชิกก็อยากได้คนที่เป็นเด็กที่แบบว่าเขาเวลาเด็กพิเศษเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสบตาคนเขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่าทุกที่จะไม่ค่อยปลอดภัยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าความเร็วต่อทุกอย่าง เช่นสมมติเสียงอะไรดังนิดนึงอ่ะเราจะปุ๊บตกสะดุ้งแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องค่อยๆทำแล้วก็เรียนรู้กับเขาแล้วก็ค่อยๆเป็นโอโซนให้ได้ ก็ การบอกก็คือ4-5 คิว ใช่4-5 คิวแล้วก็บวกเรามาเวิร์กช็อปกันหลายรอบด้วยเนาะ ใช่ ใช่ ครับใช่ ใช่ครับ แล้วตรงไหนที่มันพอใจรู้สึกว่าเหมือนแล้วเขาซื้อแล้ว ก็เล่นไปเรื่อยๆครับถ้าพี่ชิกเขาไม่ได้คิดว่า เอ้ยกันยังไม่นี่ก็แสดงว่าอ๋ออันนี้น่าจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าบางทีเขาก็จะมีเตือนบ้างว่าลืมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วก็คือจะหลุดมีความเป็น ใช่ก็จะมีบ้างบางซีนใช่ น้องปาแล้วค่ะลูก ก็ป่านรับบทเป็นดรีมนะคะก็จริงๆก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างคอนทราสต์กับเรื่องนี้เลยเรื่องนี้ก็คือจะมีโทนของความแบบเลือดความมืดอะไรเงี้ยแต่ว่าดรีมก็คือจะเป็นความสดใสในความมืดมิดของเรื่องนี้ แต่ว่าความสดใสของเขาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเลเวลที่ว่ายังเรียลลิสติกอยู่ยังอยู่ในสถานการณ์แล้วก็บริบทที่มันยังเข้ากับเรื่องก็คือเขาก็จะถ้าทุกคนเห็น behind the scene มาอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นคนที่สู้มากๆแต่ว่าไม่ได้สู้แค่กับเลือดกับแผลกับอุบัติเหตุ แต่ว่าเขาก็สู้เพื่อจะพิชิตใจไนท์เหมือนกันก็เดี๋ยว EP นี้ก็จะได้เห็นกันค่ะว่าเขาสู้อะไรกันบ้าง เห็นว่าเรื่องนี้จริงๆแต่ละคนรับบทที่โตขึ้นด้วย ใช่ครับ มันโตและแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับผมก็คือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ยากที่สุดสำหรับผมเลย คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะผ่านวัยมหาลัยมาแล้ว ผ่านนักเรียนมาแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นในชีวิตที่เป็นมหาลัยเหมือนกัน แต่ว่าคาแรคเตอร์มันจะมีความค่อนข้างโตเพราะเราต้องรับผิดชอบแบบชีวิตของพี่เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเหลือเขาคนสุดท้ายแล้ว ก็ต้องมีการทำการบ้านที่ค่อนข้างหนักครับผมใช่แล้วก็เวิร์กช็อปหนักเหมือนกันครับ อ๋อครับผมว่าความยากก็คือตัวละครนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แต่ละตัวละครต้องแบกแบ็กกราวด์ที่หนักกว่าเรื่องอื่นๆมากเลยครับจากที่เล่นมาคือเรื่องนี้ด้วยแบ็กกราวด์ที่หนักซีเรียสแล้วว่ามันก็บทดราม่าเยอะ แต่ว่าเราก็ต้องทำคาแรคเตอร์ออกมาให้ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเราจะเศร้าอย่างเดียว เพราะว่าในมุมคนที่เจอคำสาปนี้มา 20 ปี มันก็ต้องมีวิธีการรับมือกับแนวคิดจิตใจหรือว่าแบบต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้แล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความพอการบ้านหนักขนาดเนี้ยก็เลยตอนไปเวิร์กช็อปเขาเลยพยายามจะใส่แบ็กกราวด์เข้าไปในตัวเราแบบเหมือนอดีตของตัวละครอ่ะให้เรารู้สึกก่อนแล้วเก็บไว้ข้างในแล้วตอนเล่นอ่ะมันจะได้เห็นว่าโอเคเราผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาจริงๆนะแต่ว่าเราในซีนก็อาจจะเป็นการพูดปกติ แต่แน่นอนคนเจอเรื่องหนักขนาดนี้คาแรคเตอร์ไม่ปกติอยู่แล้วครับ แต่เขาก็ต้องบอกนะคะว่าคาแรคเตอร์ของเดย์กับไนท์ที่เขาต้องการมันจะเป็นรูปแบบไหน บอกครับแต่ว่าผมว่าความโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือผมกับปอนน่าจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องลิฟเดย์เนี่ยสมมุติว่าเราเจอจริงๆมุมมองมันจะเป็นคนละแบบ ซึ่งมันจะลงล็อกของเดย์กับไนท์พอดีพออย่างผมอ่านบทไนท์เนี่ยเห็นว่ามันคิดยังไงมันรับมือยังไงถามว่ามันก็มีผิดถูกบ้าง แต่ว่าเราเข้าใจมุมมันไหมเราเข้าใจนะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันเราอาจจะหลงทางแบบมันหรือเปล่าหรือว่าแก้ปัญหาแบบนี้หรือเปล่าส่วนปอนก็ผมก็รู้สึกว่าจะไปในทางเดย์มากกว่าครับผมใช่ครับคือด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยพอเรารู้ว่าเราจะได้รับบทเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ไกลตัว แต่ว่าหลังจากที่ได้ลองถ่ายทำหรือว่ามีการเวิร์กช็อปเราก็รู้สึกว่าตัวละครที่ทางผู้กำกับเขาได้เลือกมามันค่อนข้างแบบคล้ายผมกับดิวเพราะว่าเดย์กับไนท์มันจะมีความคอนทราสต์อะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าคืออย่างดิวอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้ถ้าเป็นดิวเป็นไนท์ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเลือกทางเดย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นผมรู้สึกว่าถ้าผมเจอแบบเดย์ผมก็จะหาวิธีแก้ครับอย่างก่อนที่มาถ่ายตอนรูทช็อปมันยากไหมอะว่าจะหาตัวตนว่าคาแรคเตอร์ไหนที่แตกต่าง โหยาก ผม าก มว่าก็ยากแต่ว่าความโชคดีของผมพูดแบบเดย์กับไนท์ก่อนผมกับปอนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่มองคนละแบบ แต่ว่าด้วยความ เชื่อก็ว่าอยู่แล้ว อยู่แล้ว ไม่มีอะไรเลยจริง แก้ยังทำไม เพราะว่าความยากคือ2ตัวละครนี้เจอเหตุการณ์มาแทบไม่ต่างกันเลย แต่คาแรคเตอร์มันต้องต่างถูกไหมล่ะครับเราจะมาหาจุดไหนที่ทำไมถึงต่าง มันก็ต้องมาดูอินเนอร์เมสเซจความคิดอะไรอย่างเงี้ย มันต่างจากตัวเราขนาดไหน ตัวไนท์ใช่ไหมครับ ต่างจากดิวขนาดไหน จริงๆผมรู้สึกว่าถ้าผมเจอแบบไนท์นะอาจจะต่างแค่นิดเดียวแต่อาจจะไม่ได้ต่างมากครับ ไอ้นิดเดียวของเรามันคือ อะไร ไม่ใช่นิดเดียว ไม่ถึง โชว์ความจี้นี่ นิด จัง เดียวมันคืออะไรอ่ะ ต่อยอดมา ต่อยอดคำถามใช่ต่อยอดคำถามเนี่ยไม่ได้แต่เราคือรู้ไม่ลึก แต่ว่าลองจินตนาการดูก็ผมว่าถ้าผมรู้สึกเจอแบบเนี้ยความคิดแบบแรกก็คือเราเป็นตัวปัญหา เราก็ต้องออกจากสังคม แล้วผมเป็นคนที่แบบก็มีความอินโทรเวิร์ตนิดนึงก็เลยจะเข้าใจในตัวนายว่าโอเคมันอยู่ของมันได้แบบสบายใจถ้าไม่มีใครมาแบบเป็นอันตรายของมัน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเจอเหตุการณ์เดียวกันดิวก็จริงๆ อาจจะไปคล้ายๆกัน ก็คล้ายๆไหน ครับ แล้วดิวแบ่งการคาแรคเตอร์เรากับตัวเรายังไงเอามันออกจากเอาไนท์ออกจากเรายังไง ตอนทำเวิร์กช็อปอะครับเขามีอย่างของตอนผมกับปอนตอนใส่แบ็คกราวด์ครับเขาพยายามให้หลับตาแล้วก็คิดว่าตัวละครนั้นน่ะเป็นคนอีกคนหนึ่งอยู่ในตัวเรา แล้วเขาก็บอกว่าแบบคิดว่าเราไปสิงตัวละครนี้เราก็มุมมองที่มันผ่านมาทั้งหมดทำให้เราอินแต่ว่ายอมรับว่าก็คือมันแยกออกได้ เพราะว่ามันอยู่ในพาร์ทที่เราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ แต่ว่ามันไม่ใช่สับสนว่าตัวมันกับตัวเราเองจะเหมือนกันหรือว่านี่มันคือตัวคาแรคเตอร์ไหนมันไม่ขนาดนั้นครับก็เลยแยกออกง่ายอยู่ ครับ ตอนเวิร์กช็อป โอ้สำหรับผมรู้สึกว่ายากมากเลยคือเดย์คือตอนแรกผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ไม่มีความเหมือนเราเลยสักนิดหนึ่งเราก็เล่นอย่างนี้มาตลอดครับผมตอนถ่ายทำรู้สึกว่าตัวละครนี้แบบชีวิตน่าสงสารจังเลยทำไมมันถึงแบบดูแบบแย่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าพออยู่ไปได้เราก็รู้สึกว่าพอได้คำถามจากพวกพี่แหละว่ามันเหมือนเราตรงไหนก็ถ้าเป็นผมคงเลือกวิธีเดย์ครับเพราะด้วยความที่ผมเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบเป็นคนชอบดูดวงแล้วรู้สึกว่าเวลาที่เรารู้ถึงแบบเรื่องที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นเราก็เลือกที่จะรีบหาวิธีแก้เหมือนกัน
อะไรแบบนี้ครับผมใช่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนผม ซึ่งถ้าผมเป็นเดย์ผมก็หาวิธีแก้ เพราะว่าอยู่อย่างนี้มันทรมานนะครับผมใช่ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างมีวิธีแก้ แปลว่าจริงๆแล้วก็คือตัวถ้าเราสวมบทบาทนั้น โดยที่เป็นเราก็ทำ โอ้ยผมแก้สุดเลยครับผมกลัว ก็คือตรงคาแรคเตอร์เพราะว่าพี่จะถามว่าถ้าต้องสลับกันเล่นได้ไหมถ้าสมมตินะก่อนที่จะวางตัวละคร ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จุดมุ่งหมายคืออยากแก้เหมือนกันแหละ แต่ว่า แต่วิธีแก้ อันเนี้ยจะเป็นมองที่ว่ามันต้องมีระบบของมันแล้วต้องมีจุดของมัน ส่วนผมก็คิดว่าถ้าเรามากกว่านี้เราจะควบคุมมันไม่ได้ ครับ มันจะมีความกล้าๆกลัวๆกว่าตัวเดย์อะไรแบบนี้ ปัญหาในการทำงานเรื่องนี้มันมีอะไรบ้างคะ น่าจะความสนิทกับผมกับปอนนะฮะ ทำไมอ่ะ มันสนิทกันเกิน มันจะเห็นเกินนะ สนิ ใช่ ทเกินไปก็ไม่สนิทเกินไป ไม่ใช่คือ มันสนิทกันเกินแล้วด้วยความบทเนี้ยถามว่าตัวละครเดย์กับไนท์กว่าจะสนิทใจกันจริงๆอ่ะโอ้โหมันใช้หลาย มันใช้หลายตอนเหมือนกันใช่ครับ ถูกไหมแล้วไอ้ช่วงที่มันไม่สนิทใจอ่ะแต่ว่าแบบเล่นบางทีมันดูแบบเฮ้ยทำไมสนิทแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอกันครั้งแรกแล้วก็หลุดขำอันนี้คือปัญหาใหญ่แบบจริงจัง เดี๋ยว เลย เดี๋ยวมันจะมีซีนหนึ่งใน EP 1ครับผมไม่บอกว่าซีนอะไรเดี๋ยวสปอยแต่ว่าเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาบอกแล้วกัน แต่ว่าคือมันจะเป็นซีนที่แบบหลุดขำนะครับ ว่าเกิดขึ้นวันนี้ ใช่เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวแฟนๆที่ดูก็น่าจะเห็นว่าจะเป็นซีนหนึ่งครับผม ซีเด็กที่จะติดตามถูก อยู่เบรกสองมั้งน่าจะเบรกสอง เฮ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับลองจับดู ลองจับดูครับผมมันจับไม่ยากแล้วคือเอาง่ายๆนะมันจะเอาจริงๆก็ในเทรลเลอร์ก็มีนิดนึง ซีนไม่มีอะไร แต่ว่าเกือบครึ่งวันอ่ะ ไม่ผ่านสักที คือวันเช้าอะครับผม ใช่ ประมาณ9 โมงถึงเที่ยงอะครับผมใช่คือด้วยความที่มันเป็นอะไรที่แบบด้วยความที่ตัวละครมันค่อนข้างซีเรียสมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็คิดในใจแล้วคือด้วยความที่พอเรามาถึงกองตอนเช้าเราก็จะคุยกันแบบคุยเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัวที่มันแบบเพื่อนๆคุยกันแล้วมันก็จะเหมือนกับค้างอยู่ แล้วพอสั่งแอคชั่นมันต้องเข้าสู่คาแรคเตอร์ซีเรียสไงพอเรามองหน้ากันแล้วรู้สึกว่ามันนึกถึงเรื่องที่เราคุยกันได้เลย แสดงว่าก่อนก็มีปัญหากับเรื่องการขำกันเอง ผมว่าผมเป็นหนักกว่าดิวอีก แล้วมีวิธียังไงอ่ะ คือจริงๆแล้วทุกวันนี้ก็เป็นครับแต่ว่าจะเป็นเฉพาะซีนแรกแล้วเทคแรกครับผมใช่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย แล้วก่อนเราสนิทกันไหมสองคนคือ ๆไม่ค่อยครับผม แล้วตอนนี้สนิทกันใช่ไหม ใช่ครับ ไม่คือมันมีแววมันมีเซนส์แบบเคมีอะไรสักอย่าง ใช่ครับ ถึงก็ไม่ได้สนิทกันแต่ว่าอะไรนะวันแรกคิวแรกที่เข้ามาด้วยกัน คือเจอหน้าพอกล้องจ่อปุ๊บขำเลย คือเหมือนมองหน้าแล้วมันมีความอมยิ้มแล้วผมเป็นคนเห็นคนอมยิ้มไม่ได้เวลาที่ตอบบทผมหลุดเลยครับผมใช่ แล้วถ้างานเก็บยังไงเก็บหน้าไงพอเห็นหน้า มันจะแบบมองไอไลน์แบบ คือถ้าไม่ได้รับสายตาเราอะรับเป็นเซอร์ราวอะครับ มองหูครับ มองหู ใช่ ซีเรียสก็มองหู หูก็แดงไม่หูก็แดง อะไรนะแต่ถ้าหูกระดิกกันหลุดเลยมันชอบหูกระดิกด้วยเพราะแบบมันจะมองอย่างเงี้ย จริงเหรอมันสามารถพิเศษ ใช่แล้วบางทีมันเหมือนมันกัดกรามอะครับแล้วกล้ามเนื้อมันกระตุกกึ๊กขึ้นมาหลุดแล้ว อัน เนี่ นี้ ย การมีปัญหา น้องการมีปัญหาเรื่องการดูดาว มีปัญหาอะไร ไม่กันก็จะอยู่ในซีนกับพวกเขาก็จะขำอย่างเงี้ยครับกันก็ขำไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าสมมติใช่ เราไม่ช่วยเขาเลยเหรอการลูก พอตอนนั้นเอาจริงๆแล้วทุกคนคือเรื่องเรามันเครียดมากๆ แต่ละซีนมันจะว่าเครียดแต่พอความเครียดเนี้ยมันจะทำให้เราขำได้ พอมันเครียดมากๆแล้วมันก็จะตลก แล้วเป็นการโยงยังไงลูก พอมันเครียดมากๆแล้วมันก็จะขำอะมันจะตลกอะไรเงี้ยเอาจริงแล้วผมเกรงใจน้องป่านกับพี่กันมากนะเพราะว่ามันจะมีซีนหนึ่งเหมือนกันเป็นซีนแรกๆเลยตอนนั้นคือจำได้พี่กันต้องใครสักคนหนึ่งต้องรีบกลับไปก่อนเพราะว่าต้องมีไปแฟนมีต่างประเทศพี่กันว่า ใช่สักครั้งหนึ่งเนี่ยแหละพี่กันต้องรีบกลับก่อนอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยตายแล้วจะหลุดขำมันเป็นซีนที่เดินเข้ามาคุยเรื่องอะไรพวกนี้แหละเกี่ยวกับลิฟเดย์อ่ะ ครับ ผมเดินเข้ามา มันเดิน2 ก้าวผมก็ขับแล้วบางทีมันเดินมาไกลเกินอ่ะแล้วแบบมันขมวดมาก่อนเลย มันกลัวแบบอารมณ์แบบมันกลัวขำอ่ะมันขมวดมายับเลยแบบมันก็หลุดง่ายกว่าเดิม ป่านทำงานยากไหมลูกกับ3 คนนี้ที่เขา แต่น้องป่านสมาธิดีกว่า เราเป็นกองเชียร์เอาใจช่วยไม่ให้เขาข ผมในขั้นถาม ให้ป่านรีวิว3 คนนี้ใครไปก่อน เวลาเข้าฉาก ใครไปก่อนมอง ำ ห จ น้า ริงๆส่วนมากอะพี่ปอน แต่เหมือนพอหลังๆอะพอทุกคนเริ่มรู้ว่าถ้า2 คนเนี้ยมองหน้ากันจะขำอะเราก็ไปจ้องกับเขาด้วย ใช่เราก็จะจ้อง เพราะเรา เขา ลุ้นว่าเขาจะขำตอนไหน ใช่ ก็เลยหลุดทั้งหมดเลย ใช่ก็เลย ก็เลยหลุดทั้งหมดเลย มันมีซีนหนึ่งซีนวิ่งอ่ะไอ้ที่
ผมถ่ายเบื้องหลังไว้อยู่ครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมันมีออนแล้วเดี๋ยวผมปล่อยให้ดู มันจะ ถ่าย ขัดกับคอนเซ็ปต์ของเรื่อง ผมรู้สึกว่าคนดูเขาดูแล้วอาจจะรู้สึกเครียดหมายถึงในบางซีนอาจจะรู้สึกจริงจังผมก็จะให้แบบเหมือนกับว่าลงใน X ให้ทุกคนรู้สึกว่าผ่อนคลาย จริงๆที่คอนเซ็ปต์ตัวโปรเตอร์เนี่ยมันดาร์กแค่ไหนอ่ะมันดูแบบ มัน ระ ก็ ทึกแค่ไหน ผมว่ามันสนุกมากๆครับ ก็ระทึกนะ ดาร์กแค่ไหนความดาร์ก ผมกลัวผมบอกว่าดาร์กเดี๋ยวทุกคนจะแบบจะดูดีไหมกลัวเสียน้ำตา แต่มาคือลุควันนี้ก็คือบ่งบอกเลยนะ ใช่ว่าสดใสแน่นอนสีแดงสดใสอย่างนี้เหรอ ครับผม ให้มันเข้ากับ เขาเรียกว่าสีแดงแรงฤทธิ์เนี่ยฮะ ครับ แล้วพอเข้าฉากสี่คนน้องกันมีความปัญหาเรื่องนี้ไหมคะอุ้ยขอโทษค่ะ เรื่องการที่ต้องคีคาแรคเตอร์แบบอ๋อเรื่องนี้ไง อ๋อส่วนสูงไม่ส่วน อ๋อไม่ได้ สูงไม่ พูดนะ แต่ส่วนสูงไม่เกี่ยวเลยใช่ไม่เกี่ยวเลยใช่ เพราะเขาเป็นห่วงน้องกัน เพราะว่า วันแถลงข่ เพราะเราเล่นเราก็จะเล่นแบบอยู่บางทีเราชอบอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวเราก็ไม่ค่อยสนใจคนอื่นบางทีโอโซนอ่ะ ในเรื่องใช่ไหม ใช่ในเรื่องใช่ในเรื่องเขาก็อยู่บางทีก็อยู่กับเขานี่แหละแต่ก็ฟังเขาบ้างบางทีก็นู่นเล่นจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยของเขาโอโซนไปอะไรเงี้ยครับใช่ แต่เวลาเครียดเขาก็จะเครียดอะไรเงี้ย ไม่ ใช่ งั้นตัวกันตัวคาแรคเตอร์กันกับคาแรคเตอร์ป่านมันมีความสัมพันธ์กับพี่น้องคู่นี้ คือยังไงนะครับกัน ความสัมพันธ์ยังไง ความสัมพันธ์คาแรคเตอร์อะ อ๋อกันก็คือเดี๋ยวพอเขาได้เริ่มรู้จักกันใช่ไหมครับกันก็เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาฝากกันไว้อยู่กับป่านบ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาต้องไปนู่นก็ใช่ช่วยกันดูแลอะไรเงี้ยครับใช่ เราสองคนต้องไปหาคำตอบเลย ใช่ ใช่แล้ว ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี แค่เขย่าขวัญเขาไม่ได้เป็นสยอง เฮ้ยแต่อาจจะมีก็ได้นะ อ่ะพี่ขอนอกเรื่องกับแป๊บนึงดิว ไม่ได้ครับ ดิวคิดว่าถ้าเป็นผีคิดว่าใครเป็นผีสี่คนเนี้ยตามใจพี่เขาอ่ะตามใจพี่ สมมติ อ่ะดิวคิดว่าใครเป็นผีสี่คนไม่ จำ พี่ เป็ เป็น น ต้องมี ผีอ่ะ ผีสี่คน เป็นผีคือต้อง ก็เป็นผีแค่ลูกละสี่คนเนี้ยคิดว่าถ้าเป็นผี อ๋อแบบคือความจริงเป็นผีมาตั้งแต่แรกใช่ไหม เดี๋ยวนะไม่ เครียดแล้วเครียดแล้ว มันยากมากเลยเอาดี อ่ะพี่ข้ามไม่ได้พี่ข้ามไม่ได้ข้ามไปเลยพี่ถามกันว่าถ้าพูดถึง 29เนี้ยมันมีความสัมพันธ์กับเรายังไงถ้าเป็นวันที่ 29 ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเคยคิดไหมว่าถ้าเราเกิดวันนั้นจริงๆเรารู้สึกไงกับมันอ่ะแต่ละคน ๆอุ๊ยผม ถ้าเกิดที่เก้ากุมภาพันธ์ กำลังคิดอยู่เอาจริงๆ29 กุมภากันก็พอคุ้นๆบ้างว่ามีวันนี้ แต่ก็ไม่ได้มันก็ลืมๆไปอ่ะกันกันไม่รู้รายละเอียดเหมือนว่าแบบ4 ปีมีครั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนมาเล่นเรื่องนี้ผมจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิด29 กุมภาพันธ์จริงๆก็คืออายุเราก็จะช้าลงปะ ไม่ใช่จ้ะ พี่กันโกงอายุ เรานับเหมือนกันเหรอก็4 ปีมีครั้งเราก็ค่อยนับ อายุเราก็ช้าลงกันชอบนะ 4 ปีมีครั้งหนึ่งถ้าผ่านไป12 ปีการคิดว่าการจะเหมือนตอนอายุ4 ขวบ 12 ขวบยังไงลูก เอาใหม่นะครับ 4 ปีมีครั้งหนึ่ง1 ขวบ ใช่ครับ อ่ะ8 ปี 2 ขวบ ฮะ 12 ปี 3 ขวบ อ่าฮะ การคิดว่า 12 ปีเรายังหน้า 3 ขวบอยู่ไหมลูก ก็อาจจะเป็นไปได้ และอาจจะเชื่อว่าอุ๊ยเวลาเนี่ยมันทำให้เราเหมือนแปลกกว่าคนอื่น อันนี้ไง ไม่ตายไหม เห็นไหม ตอนนี้ไงสตาร์ฟไว้ อะไรนะครับ อันนี้สตาร์ไว้ ใช่ตอนนี้24ครับ อายุเท่ากันเลยนี่ อุ๊ย วันที่ 29 กุมภา เอาจริงๆผมเคยคิดมาตลอดเลยครับหมายถึงแบบผมว่ามันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะแต่คือเคยสงสัยว่าเขานับกันยังไง สมมติถ้าเกิด29 กุมภาพันธ์4 ปีมีครั้งก็จะดูเด็กตลอดเวลาเลย อืม ใช่ก็เอาจริงๆก็แต่ก็เหมือนที่พี่กันบอกว่าก็ลืมบ่อย จริงๆผมก็ไม่รู้ไงว่าอีกกี่ปีถึงจะมีวันที่29 กุมภาพันธ์นะ แต่ไม่ได้ฉลองวันเกิดนะ ไม่ฉลองวันเกิดครับอุ้ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันไหนก็ได้ ทำวันไหนก็ได้ครับผมแล้ววันไหนมีความสุขก็แค่ฉลองนั่นแหละ มาแล้วดิวคำถามแรกนะ ก็ไม่ได้แต่ว่าเหมือนเคยมีคนเกิด 29 กุมภาพันธ์ ไม่หลายคนกัน ในนี้มีครับในนี้มี มีนะ พี่มาถามสมมติดิวถ้าเกิด29 แต่ว่าคือคนนั้นไม่ใช่ดิวไงถ้าสมมติ อันนี้เดี๋ยวผมสมมติ แต่ว่าผมก็น่าจะทำแบบเขาแหละหมายถึง ถ้าฉลองวันเกิดต้องฉลองจริงๆก็1 มีนาก็ได้ 28 สุดท้ายมันจะคือ มันเป็นก็เวลาเราครบพอดี1 ปีแต่ผมไม่ค่อยฉลองวันเกิดอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าความจริงก็น่าจะเท่ดี แบบเราเป็นเหมือนผู้ถูกเลือกอะไรสักอย่าง ไปพูดถึงเรื่องของเขา มีฉลองวันเกิดในเรื่องมา29 กุมภา นี่ก็ต้องรอติดตาม ต้องรอติดตาม แอบมีในเทรลเลอร์นิดนึง เดี๋ยวรอติดตามว่าฉลองวันเกิดมันจะสนุกหรือเปล่าในเรื่อง รอดูแล้วฉลองวันเกิดสนุกหรือเปล่า เราตอนเราถ่ายเราสนุกไหม อ๋อ ไม่ค่อย จะรู้แล้ว อ่ะป่ากุมภา
จริงๆเคยได้ยินว่ามีคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะเกิด29 กุมภาพันธ์แวบแรกก็รู้สึกว่ามันเท่ดี แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นป่านนะถ้าเกิดว่าครบ4 ปีทีนึงเราต้องจัดฉลองแบบใหญ่มากเพราะเรารอมันมานานมาก ก็จะเป็นโทนบวกๆมากกว่า พอมาเจอบทเรื่องนี้ก็เลยอึ้งอยู่ ไม่เหมือนภาพในหัวเรา จริงๆแล้วแอบทำให้โกงที่ 29 กุมภาพันธ์กันนะครับคือด้วยความที่เราถ่ายมาค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกับว่าเราก็ถูกกลืนกินกับคำว่า 29 กุมภาพันธ์ไปเยอะเหมือนกัน ก็ผมมันเป็นตัวเลขอาถรรพ์เลยเหรอ ตัวเลขอาถรรพ์ แต่แฟนคลับคอมเมนต์มานะคะบอกว่า4 คนอยู่รวมกันแล้วตลกดี อ้าว อุ้ยผมดีใจนะเนี่ย เอาดีๆเพราะว่าอยู่กองอ่ะ เรื่องมันน่ากลัวขนาดนี้ ช่วยให้เกียรติบอลไม่หลังเลย อยู่รวมกันแล้วตลก ใคร ดี ขำไม่ได้นะเพราะปอนก็คือขำมันตลอด เอาแสดงว่าถ้าเราดูซีรีส์ปุ๊บคนก็จะเชื่อเลยว่าเราเข้าถึง แน่นอนครับ แสดงท่านหนึ่ง คน ใช่ ถ้า เพราะ คนถ้าไม่รู้เลยว่าผม เป็นเรื่องที่เครียด ขำนะก็ต้องขอบคุณพี่พุ่มกับครับผมใช่ ครับแต่ถ้าสมมติว่าตอนฉายลงนี่ผมตะโกนบอกได้ไหม ว่า ว่าแบบว่า ซีรีส์ปอนหลุดเนี่ย ตะโกนได้ดิว ได้มา บอกได้ว่าตะโกนเข้ามาเลย ซีรีส์เรื่องนี้เห็นว่ามี CG ด้วย ใช่ครับใช่ครับ มันทำงานมันว้าวยังไงบ้าง นี่คนนี้เลย ก็ เจอ CG เยอะสุด ก็นั่นแหละครับก็ว้าวครับ เพราะว่าพอเราได้เห็นแบบว่าบางซีนแล้วที่เขาทำออกมาแล้วก็ว้าวครับว่าดีมากสวยอะไรอย่างเงี้ย น้องพันก็เล่นกับซีจีเยอะ ใช่ใช่เล่นตั้งแต่เด็กใช่ เหมือนเมื่อวานคุณสลิมต้องได้เด็ ขี่ ก กงจักรอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ล่าสุดก็คือขี่แก้ว ใช่ ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยกับทุกครั้งเพราะเรารู้สึกว่ามันก็เราได้เห็นจินตนาการของเราด้วยอะไรเงี้ยว่าเราจะจินตนาการว่ามันเป็นยังไงในภาพของเราอะไรเงี้ยใช่ ถ้าอย่างบทการยากมันต้องมีแบบลงดาวนี่ต้องจำเยอะ ยากครับ เพราะว่ามันก็ยากเพราะก็จำไม่ค่อยได้ป้อนเนี่ยก็จำได้ แต่ซึ่งเป็นบทการ แต่เป็นบทกัน แต่ว่ามันจะมีเดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวทำไมมันถึงต้องพูดเขาเรียกว่า ๆ นับ เขาเรียกว่านับระบบสุริยะ เขานับระบบสุริยะ สาธิต ใช่ ว่ามีสปอยพี่ฟังไหมพี่อยากฟัง อุ้ยคือเอาตรงๆว่าคือจริงๆแล้วผมก็จำไม่ได้หรอกตอนแรกนะ แต่ด้วยความที่พุ่มกับว่าเฮ้ยปอนเรียนตั้งวิศวะต้องจำได้ความคาดหวังมันสูงนะความคาดหวังมันสูงนะ ปริญญาในมือสั่นนะ มือสั่นเลยครับก็อะไรนะพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนอย่างเงี้ย แต่ว่าเราในเรื่องเราต้องค่อยๆท่องไงแบบช้าๆช้าๆช้าๆแล้วบางทีแบบสลับกัน แล้วบางทีต้องแบบพร้อมกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่พร้อมกันเพราะกันก็กำลังจะคิดอยู่ปอนพูดออกมาแล้วอุ้ยกันก็ต้องรีบพูดตามอะไรเงี้ยใช่ มันต้องรับไปทาน ต้องงานแทน เป็นไงการร่วมงานกัน4 คนมันได้เคมีใหม่ อืม ๆที่ไม่คาดคิดดิวรู้สึกดีไหมหมายถึงรู้สึกยังไงบ้างเคมีใหม่ๆที่รู้สึกแบบว่า เคมีใหม่ๆก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าเหมือนแบบด้วยความพอเนื้อเรื่องมันเครียดเคมีใหม่ที่เกิดคือถ้าสมมติว่าพวกเราแบบทะเลาะกันจริงๆอ่ะมันจะเป็นแนวไหน เพราะว่าในเรื่องมันมีแบบใส่อารมณ์กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นว่าแบบพอมีความทะเลาะกันมึงเอ็กเพรสออกมาแบบนี้เราตัดสินใจแสดงออกแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นผมว่ามันก็จะดูน่าดูนะ ตอนที่แบบว่าใส่อารมณ์กัน คือถ้าเกิดดิวทะเลาะกับปอนจะเป็นอารมณ์ ต้องหัวเราะใส่กันไปเลยต้องหัวเราะใส่กันไปเลย เอางี้เนี่ยผมให้รอติดตามซีนที่เราทะเลาะกัน อันนี้ เดี๋ยวผมเอาเบื้องหลังมาให้ดู สปอยนิดนึงนะ คือซีนของที่ผมทะเลาะกับปอนอ่ะทั้งบทพูดหรือว่าแบบท่าทางอ่ะผมว่ามันเป็นอิมพอไว้เลยปะ มันเริ่มจะอีโปไว้เล็ก เหมือนแบบพี่ฉีกเขาอยากให้แบบว่า เราคิดว่าพวกมึงทะเลาะกันจริงๆอ่ะเอายังไงใช่ มันก็เลยจะมีความแบบอยากให้รอดู มันเป็นความเป็นเดย์กันได้หรือเป็นความปอนกับดิว เอาจริงๆก็ต้องใช้ผสมกันนะเพราะว่า ผสมมา คือสมมติสมมตินะถ้าทะเลาะกันคนเราเวลามีเรื่องชกต่อยกันอย่างเงี้ยเขาคงจะไม่ได้มาแบบกระบวนท่าหลบอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน คือเขาไม่ได้คิดคิวไงเขาบอกว่าเนี่ยเอาเลยใส่เลย อิมเอาไว้ไปเหรอ เขาอยากให้มันดูมีความเรียวที่สุดเลยเงี้ยเวลาที่ถ่ายทอดออกมา อ่ะซีรีส์ฝากซีรีส์ดีกว่า อ้าวแล้วที่คุณก็ซีรีส์ ใช่ โอ้ยพี่จีไปปล่อยอะคุณ คนดูจะได้ดูแล้วจะได้เคมีอะไรใหม่ๆหรือว่าจะได้อะไรใหม่ๆกับเรื่องนี้ ก็ด้วยความที่เรื่องนี้อย่างแรกเลยก็คือความท้าทายหนึ่งที่พวกเราเจอด้วย เพราะว่า ใช่ผมป่าน ที่มันเด้งขึ้นมา ป่านเขาจะเป็นคนรวบทั้งหมดเขาเก่งใช่เขาคัดแยกกัน ใช่ อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เอารวมทีเดียวเอาเลยครับ ก็คือด้วยความที่ซีรีส์เรื่องเนี้ยเราเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยก็คือสตาร์ทตั้งแต่โครงศูนย์ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นจะไม่มีสปอยที่ไหน ถ้าพวกเราไม่หลุด ถ่ายแล้วกล้องส่งที่ผมนั่นเลย แล้วก็ถึงไหนแล้วนะคะ หัวหลุด หัวหลุด ที่เป็นความหวังที่ หัวหลุดอ๋อฝากซีรีส์เรื่องนี้ ใช่ ซีรีส์ใหม่ๆ
ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือด้วยความที่มันถูกเขียนขึ้นมาใหม่ด้วย แล้วก็เป็นพล็อตที่เชื่อว่าค่อนข้างที่จะใหม่ของบ้านเราของ GMMTV เลยก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ ถึงแม้ว่าดูแล้วมันอาจจะเครียดอาจจะปวดตับไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามาดูเบื้องหลังจากพี่ปอนเรามาคุยกันใน X เรามาค่อยมาคลายเครียดกัน แต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนเพราะว่าพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แล้วก็แอบดูกันมานิดนึงแล้วรับประกันเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ครับ ค่ะ สนุกมากเลย อ๋อ ฝากหน่อยฝากลูก ก็เริ่มวันนี้นะคะในไม่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ทุกวันอังคารเวลา 20:30เนาะ ใช่ ทาง ครับ ช่อง GMM 25 ค่ะ แล้วก็ย้อนหลังได้ทางวิวเวลา 4:30 ค่ะ ใช่ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวมาดูสดพร้อมกันด้วยเนาะ